สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีหลายๆคนที่มีความทุกข์เกี่ยวกับการแคร์คนอื่น วันนี้เราจะมารักตัวเองและเริ่มวิธีหยุดการแคร์คนอื่นภายใน2 นาทีทำทันทีได้ผลทันทีด้วย7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 รักตัวเองมากพอที่จะช่างมันฉันไม่แคร์ขั้นตอนที่ 2 ถามตัวเองว่าแคร์คนที่เขาไม่ได้แคร์คุณทำไมขั้นตอนที่ 3 แคร์คนที่ควรแคร์ถ้าเราไม่สบายเขาจะดูแลเราไหมขั้นตอนที่ 4 เรามีเป้าหมายที่คิดอย่างดีแล้วความชอบของคนอื่นกับเป้าหมายที่ดีเป้าหมายที่ถูกต้องกับความชอบของเขาควรเลือกอะไรขั้นตอนที่ 5 ลดการตัดสินคนอื่นก็จะลดความคิดว่าคนอื่นจะตัดสินเราหรือว่าเราเพราะเป็นสมองเดียวกันขั้นตอนที่ 6 อย่าคิดลบนักเลยเพราะคนอื่นเขาให้กำลังใจจ้าขั้นตอนที่ 7 ถ้าเขาไม่ให้กำลังใจและไม่เข้าใจเราเขาก็เป็นคนที่เราไม่ควรแคร์ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำขอบคุณค่ะ